เปลี่ยนเสียงของซิลิบน iPhone แบบง่ายๆสวัสดีค่ะกลับโมพกัพาวทูทิกทิกดีๆเทนใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับไฟล์เช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะฟ้ามีวิธีเปลี่ยนเสียงของซิลิบน iPhone แบบง่ายๆมาฝากกันค่ะสำหรับผู้ที่ใช้งาน iPhone นะคะที่ผ่านมาค่ะหลายๆคนนะคะก็คงจะได้ใช้งานซิลิกันอยู่บ่อยครั้งและซึ่งเป็นที่คุ้นหูก,กันดีค่ะว่าเสียงของซิลินั้นจะเป็นเสียงผู้หญิง แต่เนื่องจากในตอนนี้ค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าบน iOS 17นะคะได้เพิ่มเสียงซิลีเพิ่มเข้ามาค่ะนั่นก็คือเสียงผู้ชายนั่นเองสวัสดีครับผมคือ s ิ r i โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้และนอกจากนี้นะคะบน iOS 17ค่ะยังทำการปรับเสียงของซิลีนะคะทั้งเสียงผู้หญิงและเสียงผู้ชายเนี่ยให้มีความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนเสียงซิลีบน iPhone นะคะก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ให้เรานะคะเข้าไปที่การตั้งค่าของ iPhone ค่ะหลังจากนั้นนะคะเลือก Siri และการค้นหาค่ะ <S <S เมื่อเข้ามาแล้วนะคะให้เราแตะไปที่เสียง Siri ค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกเสียงที่หนึ่งหรือเสียงที่สองตามที่ต้องการได้เลยค่ะสวัสดีครับผมคือ Siri โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้สวัสดีค่ะฉันคือ Siri โปรดเลือกเสียงที่คุณต้องการใช้ เพียงเท่านี้ค่ะเราก็สามารถเปลี่ยนเสียงของซิล i บน iPhone แบบง่ายๆได้แล้วค่ะหากไม่อยากพลาดทิคดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมติดตาม How to Tik c t ิคดีๆเทรน,นใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันบักกูดัดทีวีได้เหมือนเดิมค่ะ